สวัสดีครับในแต่ละเดือนคุณผู้หญิงจะมีเลือดออกเป็นเลือดประจำเดือนตามปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเลือดออกผิดปกติอันนี้อาจจะแสดงถึงความผิดปกติของร่างกายวันนี้นะครับในช่วงคุยกับหมอเราจะมาหาคำตอบกันว่าคุณผู้หญิงจะสามารถรับมือกับเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดได้อย่างไรเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับสาเหตุของอาการเลือดออกจากช่องคลอดมีอะไรบ้างสำหรับเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดเนี่ยอาจจะมีสาเหตุได้จากหลายตำแหน่งด้วยกันนะครับตั้งแต่ภายในช่องคลอดปากมดลูกตัวมดลูกเองโดยเฉพาะภายในเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับแล้วก็สาเหตุจากการตกไข่ซึ่งการจะหาสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ควรจะไปปรึกษาสูตินรีแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากตำแหน่งไหนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยการตรวจภายในแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการอัลตราซาวด์นะครับเพื่อดูความผิดปกติของเยื่อบุโพรงมดลูกและตัวมดลูกนอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นสาเหตุเกี่ยวข้องกับการตกไข่คุณหมอก็อาจจะให้การรักษาด้วยการควบคุมการตกไข่หรือควบคุมฮอร์โมนในร่างกายโดยการให้ยาที่เป็นส่วนประกอบของฮอร์โมนเพศหญิงเพื่อปรับให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอครับอาการเลือดออกผิดปกติที่เกิดจากมะเร็งเป็นอย่างไรสำหรับโรคมะเร็งที่เกิดภายในระบบสืบพันธุ์เพศหญิงที่มีอาการแสดงด้วยเรื่องของเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นมะเร็งบริเวณปากมดลูกหรือว่าเยื่อบุโพรงมดลูกซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยงของแต่ละคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างท้วมนะฮะหรือว่ามีโรคเบาหวานอายุค่อนข้างเยอะหน่อยอันนี้ก็อาจจะเสี่ยงในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกมากกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของโรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็จะเป็นโรคมะเร็งที่เป็นอันดับต้นๆของผู้หญิงไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำสม่ำเสมอทุก 1-2 ปีก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับรักษาอาการเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดได้อย่างไรครับสำหรับวิธีการรักษาเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุเลยนะครับว่าสาเหตุนั้นเป็นจากอะไรในช่วงของผู้หญิงในวัยเจริญพันธุ์อย่างแรกที่เราต้องดูก็คือเป็นเลือดออกผิดปกติที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์หรือเปล่านะครับก็อาจจะมีการเช็คเพื่อตัดเรื่องของการตั้งครรภ์ออกไปถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ก็ดูที่ตำแหน่งและนะฮะว่าตำแหน่งที่เลือดออกเป็นจากตำแหน่งใดเป็นตำแหน่งภายในช่องคลอดเยื่อบุโพรงมดลูกนะครับหรือว่าเป็นจากการตกไข่ซึ่งหลังจากที่คุณหมอได้ตรวจหาสาเหตุแล้วเนี่ยก็จะให้การรักษาที่จำเพาะกับสาเหตุนั้นๆต่อไปนะครับเพื่อให้ผลการรักษาออกมาดีที่สุดครับป้องกันเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอดได้อย่างไรครับสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะสามารถป้องกันเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดได้โดยการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับพักผ่อนอย่างเพียงพอสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการตรวจเช็คประจำปีนะครับโดยก็จะเป็นเรื่องของการตรวจภายในเช็คมะเร็งปากมดลูกนะครับทุก 1-2 ปีตามคำแนะนำของหมอแล้วก็ถ้ามีเลือดออกผิดปกติควรจะรีบไปพบแพทย์นะครับโดยสรุปเนี่ยเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดมีสาเหตุทั้งจากสาเหตุที่ไม่ค่อยน่ากลัวนะฮะจนถึงสาเหตุที่ค่อนข้างน่ากลัวหน่อยก็คือโรคมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดที่ไม่ใช่เลือดประจำเดือนอย่านิ่งนอนใจนะครับควรจะรีบปรึกษาแพทย์แล้วก็ที่สำคัญขอย้ำเลยนะครับตรวจภายในประจำปีเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วพบกันช่วงหน้ากับช่วงนานาสาระน่ารู้ครับศิริราชโรงพยาบาลของแผ่นดินขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหวขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจขอฝ่าฟันของไทยด้วยใจทะนงความฝันเป็นสิ่งสำคัญแต่ที่สำคัญกว่าคือเราจะพาความฝันนั้นไปไกลได้แค่ไหนศิริราช
จะสืบสารพระราชปณิธานทำงานเพื่อแผ่นดิน ลูกมีค่าที่สุดในชีวิตอยากให้ลูกหายป่วยจะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน มาร่วมเป็นผู้ให้ด้วยการบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสโรงพยาบาลสิริราชสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับรายการพยาบาลศิริราชห่วงใยสุขภาพประชาชนกันนะคะค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยในเรื่องที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือเรื่องการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะและในวันนี้นะคะดิฉันมีแขกรับเชิญพิเศษที่กำลังตั้งใจลดน้ำหนักอย่างมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราได้เลยค่ะเชิญมาด้านนี้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพยาบาลสวัสดีค่ะคุณพึ่งเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าช่วงนี้กำลังลดน้ำหนักอย่างตั้งใจเลยช่วงนี้เครียดเลยค่ะพยายามลดมาหลายวิธีแล้วพอน้ำหนักลงกลับมากินอีกน้ำหนักก็ขึ้นพยาบาลพอมีวิธีจะแนะนำไหมคะค่ะคุณพึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าคุณพึ่งต้องลดกี่กิโลหรือน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนนะคะแล้วเราจะทราบได้อย่างไรคะคุณพยาบาลน้ำหนักมาตรฐานสามารถคิดได้ง่ายๆจากสูตรนี้คือผู้หญิงน้ำหนักมาตรฐานเท่ากับความสูงเป็นเซนติเมตรลบด้วย100และลบด้วย1/10ของผลลบเช่นน้ำหนักตัวที่เหมาะสมของคุณพึ่งเท่ากับ159ลบ100และลบ 5.9 เท่ากับ53กิโลค่ะแต่สำหรับผู้ชายสามารถใช้ความสูงเป็นเซนติเมตรลบ100ได้เลยค่ะโอ้โหน้ำหนักตัว78ต้องลดลงอีก25กิโลมันมากไปไหมคะเนี่ยคุณพยาบาลแต่คุณพึ่งไม่ต้องตกใจนะคะ25กิโลเนี่ยเราจะค่อยๆลดค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะเราจะไม่ลดทีเดียวหวบภาพนะคะเพราะถ้าเราใจเร็วด่วนลดเนี่ยเดี๋ยวอนาคตก็จะกลับมาโยโย่ใหม่นะคะแล้วเราจะลดได้ยังไงล่ะคะค่ะคุณพึ่งทราบไหมคะว่าการลดน้ำหนักบนโลกนี้มีทั้งหมดกี่วิธีโอ้เยอะแยะเลยค่ะทั้งอดอาหารออกกำลังกายกินยาลดน้ำหนักกินอาหารเสริมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการลดน้ำหนักบนโลกนี้นะคะมี2วิธีค่ะ1วิธีที่ถูก2วิธีที่ผิดนะคะแต่2วิธีนี้น้ำหนักลดทั้งคู่แต่สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือสุขภาพที่ต่างกันค่ะวิธีลดน้ำหนักที่ผิดวิธีก็อย่างเช่นการอดอาหารหรือการไม่รับประทานแป้งเลยในมื้อใดมื้อหนึ่งการรับประทานผักหรือผลไม้แทนมื้ออาหารการรับประทานอาหารน้อยกว่า800กิโลแคลอรี่ต่อวันการรับประทานยาลดน้ำหนักหรือการลดน้ำหนักแบบใจร้อนด่วนลดทั้งหลายค่ะวิธีที่พยาบาลกล่าวมาทั้งหมดนะคะจะทำให้เกิดการสูญเสียกล้ามเนื้อและก็จะทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายเสียนะคะสุดท้ายจะทำให้เกิดการโยโย่หรือการที่น้ำหนักเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมหรืออาจจะเยอะกว่าเดิมก็ได้นะคะนี่เราทำวิธีที่ผิดมาโดยตลอดแล้ววิธีที่ถูกต้องมันต้องทำยังไงคะคุณพยาบาลค่ะวิธีที่ถูกต้องนะคะจะมีองค์ประกอบทั้งหมด3อย่างนะคะนั่นก็คือเรื่องอาหาร 70% ออกกำลังกายอีก 30% และบวกกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเรื่องอาหารตั้ง 70% เลยเหรอคะเนี่ยทีแรกนึกว่าออกกำลังกายเยอะๆแล้วไม่ต้องควบคุมอาหารแล้วน้ำหนักมันจะลดลงเองแล้วเรามีวิธีควบคุมอย่างไรได้บ้างอะคะคุณพยาบาลค่ะขั้นตอนแรกนะคะคุณพึ่งเราต้องทราบก่อนว่าปกติแล้วร่างกายต้องการพลังงานประมาณวันละเท่าไหร่นะคะซึ่งแต่ละคนต้องการพลังงานไม่เท่ากันผู้ชายต้องการพลังงานประมาณ 1,800 ถึง 2,500 กิโลแคลอรี่ต่อวันส่วนผู้หญิงต้องการพลังงานประมาณ 1,500 ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน
ซึ่งพลังงานที่กล่าวมานั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีรูปร่างอย่างไร และมีกิจกรรมระหว่างวันเยอะมากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะค่ะขั้นตอนที่2นะคะคุณพึ่งเราต้องทราบก่อนว่าอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะ มีพลังงานเท่าไหร่บ้าง ไม่ทราบว่าเมื่อวานคุณพึ่งกินอะไรไปบ้างคะ เมื่อวานจัดหนักมาเลยค่ะคุณพยาบาลเช้าก็ข้าวมันไก่กับกาแฟเย็น1แก้วพอมื้อว่างก็กินคุกกี้ช็อกโกแลตชิพประมาณ5ชิ้นมื้อกลางวันเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วบวกกับโอเลี้ยง1แก้วส่วนมื้อเย็นนี่สิพิซซ่าฮาวายเอียน1ชิ้นสะโพกไก่ทอดอีก1ชิ้นน้ำอัดลมอีก1ขวดค่ะแคลอรี่รวมทั้งหมดเมื่อวานนะคะคุณพึ่งไม่เบาเลยค่ะ 3,187 แคลอรี่แค่นั้นเองค่ะจะเห็นได้ว่าเมื่อร่างกายคุณพึ่งต้องการพลังงานประมาณ 2,000 กิโลแคลอรี่แต่คุณพึ่งกินไปทั้งหมด 3,187 กิโลแคลอรี่ร่างกายจะเก็บสะสมประมาณ 1,187 กิโลแคลอรี่และเมื่อสะสมครบ 7,000 กิโลแคลอรี่เมื่อไหร่น้ำหนักคุณพึ่งก็จะเพิ่มขึ้น1กิโลนั่นเองค่ะหรือประมาณ7วันน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้น1กิโลค่ะเห็นไหมคะว่าความอ้วนไม่ใช่โรคของเวรกรรมแต่เกิดจากการกระทำโดยประมาทค่ะโอ้โหคิดว่ากินนิดเดียวแต่ทำไมพลังงานเยอะขนาดนี้ล่ะคะคุณพยาบาลค่ะคุณพึ่งเพราะว่าอาหารที่ใช้ข้าวใช้แป้งใช้เส้นนะคะมาคลุกมาผัดมาทอดกับน้ำมันนะคะพลังงานจะค่อนข้างสูงนะคะอย่างเช่นข้าวมันไก่ข้าวผัดนะคะหรือพวกเบเกอรี่นะคะแล้วถ้าเรากินเท่าเดิมแต่เราไปเผาผลาญโดยการวิ่งออกกำลังกายให้มากขึ้นมันจะทดแทนกันได้ไหมคะค่ะคุณพึ่งทราบไหมคะว่าถ้าเรากินข้าวมันไก่1จานเนี่ยเราต้องออกไปวิ่งกี่นาทีทราบไหมคะไม่ทราบค่ะประมาณ71นาทีเลยค่ะดังนั้นวันนี้ค่ะวิธีการลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องควบคุมอาหารด้วยและก็ออกกำลังกายด้วยนะคะครั้งละ30นาที 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะโอ้ตอนแรกคิดว่าออกกำลังกายแค่30นาทีก็มากพอแล้วนี่แค่กินข้าวมันไก่จานหนึ่งต้องออกถึง71นาทีแล้วเราพอมีทางเลือกอย่างอื่นไหมคะพยาบาลแนะนำว่าควรกินเป็นอาหารข้าวราดกับอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แกงกะทิอย่างเช่นข้าวราดผัดผักข้าวกับต้มจืดเป็นต้นค่ะส่วนข้าวก็แนะนำเป็นข้าวไม่ขัดสีนะคะจะดีที่สุดอย่างเช่นข้าวกล้องค่ะแล้วเราต้องควบคุมอาหารอย่างอื่นอีกไหมคะคุณพยาบาลค่ะก็นอกจากอาหารไขมันนะคะก็ยังมีเรื่องของน้ำตาลนะคะเพราะถ้าเรากินน้ำตาลเยอะเกินไปน้ำตาลนะคะจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันที่เกาะตามพุงตามแขนตามขาซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดห่วงยางหรือรอบเอวที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะแล้วปกติแล้วพวกเราต้องกินน้ำตาลไม่เกินวันละกี่ช้อนชาคะค่ะปกติแล้วนะคะน้ำตาลเราไม่ควรรับประทานเกินวันละ6ช้อนชาต่อวันค่ะแล้วคุณพึ่งทราบไหมคะว่าเมื่อวานมื้ออาหารที่คุณพึ่งกินไปมีน้ำตาลทั้งหมดกี่ช้อนชาไม่ทราบค่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะค่ะสามารถดูตามฉลากโภชนาการข้างกล่องได้เลยนะคะว่าน้ำตาลมีทั้งหมดกี่กรัมแล้วเราก็นำมาหารด้วย4ค่ะจะออกมาเป็นช้อนชานั่นเองค่ะตัวอย่างเช่นนมถั่วเหลืองสูตรดั้งเดิมนะคะมีน้ำตาล24กรัมหารด้วย4ก็จะเท่ากับ6ช้อนชาค่ะส่วนเครื่องดื่มหรืออาหารที่ซื้อตามร้านค้านะคะไม่มีฉลากโภชนาการก็ลองดูเวลาที่ร้านค้าเขาทำนะคะว่าใส่น้ำตาลไปทั้งหมดกี่ช้อนชาหรือบางครั้งร้านค้าก็จะใช้ช้อนโต๊ะใช่ไหมคะซึ่ง1ช้อนโต๊ะก็เท่ากับ3ช้อนชาค่ะแล้วอย่างนี้เมื่อวานจะกินไปกี่ช้อนชาแล้วคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวพยาบาลลองคำนวณให้ก่อนนะคะเอาเฉพาะเครื่องดื่มก่อนนะคะกาแฟเย็น1แก้ว9ช้อนชาบวกกับโอเลี้ยง1แก้ว7ช้อนชาและบวกกับน้ำอัดลม1ขวด12ช้อนครึ่งรวมทั้งหมดเป็น 28.5 ช้อนชาเลยค่ะโอ้โหคุณพระทำไมมันเยอะขนาดนี้ถ้าปล่อยไว้แบบนี้อนาคตต้องเป็นเบาหวานแน่ๆเลยแล้วพอมีวิธีที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบไหนบ้างคะค่ะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะก็คือการจัดการกับอารมณ์ของตนเองนั่นเองค่ะซึ่งเราจะมีวิธีการจัดการนะคะทั้งหมด3 สอด้วยกันนะคะ 1. สกัด 2. สะกดและ 3. สะกิดค่ะสกัดคืออยู่ห่างจากสถานที่หรือบริเวณที่กระตุ้นให้เกิดความหิวนะคะเช่นตลาดหรือตู้เย็นเป็นต้นค่ะ
ส่วนสะกดคือการสั่งใจตัวเองไม่ให้ซื้อเยอะกินเยอะ และสุดท้ายคือสะกิดค่ะ คือการให้เพื่อนช่วยสะกิดเตือนหรือให้กำลังใจค่ะ ทั้งหมดนี้คือวิธีง่ายๆในการลดน้ำหนักนะคะ อาหาร 70% ออกกำลังกาย 30% บวกกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณพยาบาลที่ช่วยอธิบายเรื่องการลดน้ำหนักอย่างชัดเจน ยินดีมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ พยาบาลอยากฝากไว้ว่าการลดน้ำหนักไม่มีคำว่าทางลัด มีแต่คำว่าตั้งใจ วินัย และลงมือทำนะคะ ติดตามรายการพยาบาลศรีราชห่วงใยสุขภาพประชาชนกันได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สิริราช 130 ปี กับนับล้านความสุขของคนไทย ความสุขเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น หากไม่มีคนไทยทุกคนช่วยกันสิริราช 130 ปี 130 โครงการทำงานเพื่อแผ่นดิน ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา โรงพยาบาลศิริราช ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัยและครบวงจร รองรับผู้ป่วยทั่วไปได้ถึง 500,000 รายต่อปี เพราะการให้ของท่านก็เปรียบเสมือนการได้เป็นส่วนหนึ่งของการรักษา ให้เท่ากับรักษา โรงพยาบาลศิริราช มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามที่ทางบ้านส่งเข้ามาในศิริราชออนไลน์นะครับ แล้วก็เอาคำถามต่างๆเนี่ยมาตอบคำถามกัน เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยครับ ตอนนี้น้องอายุ 8 เดือนกินนมแม่อย่างเดียว ไม่ยอมกินนมสต๊อกและไม่ยอมดูดขวด ถ้าจะเอาน้ำแดงมาผสมกับนมแม่เพียงเล็กน้อยเพื่อให้ดับกลิ่นหืนของนมสต๊อกไม่ทราบว่าได้หรือเปล่าคะและจะเป็นอันตรายกับน้องหรือไม่ และไม่ทราบว่ามีวิธีไหนที่จะให้น้องยอมกินนมสต๊อกบ้างคะ นมสต๊อกนี่หมายถึงนมคุณแม่ที่ปั๊มออกมาแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นใช่ไหมครับถ้าใช่เนี่ยหมอแนะนำให้เอานมนั้นเนี่ยใส่ในแก้วแล้วก็ป้อนให้ทารกกินด้วยแก้วหรือว่าด้วยช้อนนะครับซึ่งไม่ควรใส่น้ำแดงลงไปเพราะว่าการใส่น้ำแดงเนี่ยจะทำให้ทารกติดรสหวานรบกวนการรับประทานของคาวของทารกนะครับในเรื่องของการพัฒนาการในการรับประทานอาหารแล้วก็อาจจะทำให้น้องฟันผุได้ด้วยครับในทางตรงข้ามนะครับถ้าเกิดว่าคุณแม่มีเวลาควรจะให้น้องเนี่ยได้ดูดนมจากเต้านมคุณแม่โดยตรงนะครับโดยควรจะให้เป็นมื้อๆตามเวลาสำหรับทารกอายุ 8 เดือนนะครับควรทานอาหารคาวตามวัยจำนวน 2 มื้อต่อวันเพิ่มเติมจากนมแม่ครับขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ครับอยากทราบว่าลิปแคร์ที่ผสมสารกันแดดสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยไหมหรือใช้ลิปแคร์ธรรมดาก็พอคะหรือควรแยกใช้ลิปกลางวันกับกลางคืนดีคะสำหรับในปัจจุบันนะครับก็จะมีลิปแคร์ที่มีส่วนผสมของสารกันแดดนะครับซึ่งก็สามารถใช้ได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าท่านต้องออกแดดในเวลากลางวันสำหรับในเวลากลางคืนเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ลิปแคร์ที่ผสมสารกันแดดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกลิปแคร์ทั่วๆไปได้นะครับขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจักรวิทยาครับผมภรรยาอายุ 63 ปี เป็นเบาหวานมา 10 ปี 2 เดือนที่แล้วหมอเปลี่ยนยาเป็นไกลโซดีแอปพร้อมให้ยาความดันอะนาพริลจากนั้นมีอาการเหงื่อออกกลางคืนทั้งที่เปิดแอร์นอนไม่หลับวันเว้นวันคันระคายคอปรึกษาหมอก็บอกว่าไม่ใช่แพ้ยาและให้กินยาตามเดิมแต่อาการยังเหมือนเดิมอยากทราบว่าเป็นอาการแพ้ยาตัวใดตัวหนึ่งไหมผมเลยลองให้หยุดยาไกลโซดีแอปและกินกลีเบนคลามายแทน1 สัปดาห์เพื่อดูผลขอความเห็นคุณหมอด้วยครับยาอะนาพริลเนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้เกิดอาการไอแห้งๆได้ถ้าเกิดไอมากควรจะปรึกษาแพทย์นะครับซึ่งคุณหมอก็อาจจะปรับเปลี่ยนยาให้สำหรับยาเบาหวานหมอไม่แนะนำให้หยุดยาหรือเปลี่ยนยาเองอาการเหงื่อออกกลางคืนที่เล่ามาเนี่ยฟังดูอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเบาหวานนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ายังมีอาการอยู่แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอนะครับขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายเภสัชกรรมโรงพยาบาลศิริราชครับ
ตอนนี้ลูกอายุ1 ขวบ 2 เดือนให้กินนม UHT รสจืดจะเป็นอะไรไหมคะ แล้วนม UHT กับนมผงอย่างไหนดีกว่ากันคะ สำหรับการพิจารณาให้นม UHT รสจืดสำหรับเด็กอายุ 1 ปี 2 เดือนมีหลักการดังนี้ครับ 1. คือโรคประจำตัวของเด็กนะครับถ้าเด็กแพ้โปรตีนจากนมวัวห้ามให้ดื่มนมวัวโดยเด็ดขาดแต่ถ้าเกิดว่าเด็กไม่แพ้ก็สามารถให้ดื่มนมวัวได้ครับ 2. คือการเจริญเติบโตของเด็กนะครับถ้าเกิดว่าเด็กเจริญเติบโตตามเกณฑ์นะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วก็สามารถรับประทานอาหารคาวได้ตามวัยก็สามารถให้รับประทานนมดังกล่าวได้นะครับโดยแนะนำให้ดื่มจากแก้วหรือดื่มจากหลอดนะฮะเพื่อที่จะเลิกการใช้ขวดนมภายในอายุ 1 ปี 6 เดือนครับสำหรับถ้าเด็กมีการเจริญเติบโตที่ต่ำกว่าเกณฑ์ไม่แนะนำให้นมชนิดดังกล่าวนะครับเพราะว่านมชนิดดังกล่าวเนี่ยไม่มีการเสริมแร่ธาตุและวิตามินควรให้นมผงดัดแปลงสูตรต่อเนื่องนะครับหรือว่านม follow on ซึ่งควรจะให้ดื่มจากแก้วหรือดื่มจากหลอดขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ครับ หลังจากที่ทราบว่าตั้งครรภ์ได้ 2 สัปดาห์เกิดอุบัติเหตุรุนแรงขาหักมีน้ำใสๆขาวๆปนเลือดออกมาและประจำเดือนมา1 สัปดาห์แล้วหยุดไป1 สัปดาห์แล้วมาใหม่อีก3 วันไปปรึกษาหมอให้ตรวจครรภ์ครั้งนี้เหลือขีดเดียวหลังจากนั้นประจำเดือนก็หายไป2 เดือนค่ะเกิดจากอะไรและอันตรายไหมคะ อาจเกิดจากการแท้งนะครับแต่ว่ายังบอกได้ไม่แน่นอนว่าเกิดปัญหาจากส่วนไหนแท้งครบหรือว่าแท้งไม่ครบนะครับแนะนำให้ตรวจเพิ่มเติมโดยคุณหมอซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องต่อไปนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาครับผมก็ครบแล้วนะครับสำหรับคำถามที่ผู้ชมทางบ้านส่งเข้ามาถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาทางด้านสุขภาพอยากจะปรึกษาสามารถส่งคำถามเข้ามาได้ที่ www.siriradonline.net แล้วผมจะไปหาคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญในโรงพยาบาลศิริราชมาตอบอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรับรองว่าสนุกสุขภาพดีมีสาระแน่นอนครับท่านสามารถติดตามชมรายการได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ